วัสดีครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผมห่างหายกันไปนานคิดถึงจังเลยสำหรับ EP นี้เราจะมาทำฟองความคิดกันนะครับผมก็ฟองความคิดจะหน้าตาอย่างนี้นะครับเหมือนในการ์ตูนที่เวลาเขากำลังคิดอะไรกันเนี่ยครับก็จะมีเหมือนเป็นบับเบิ้ลอยู่ข้างบนอย่างนี้แหละครับผลเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการทำเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเริ่มกันเลยนะครับผม เริ่มแรกเราก็จะมาสร้างวงกลมก่อนนะครับผม เราจะใช้เครื่องมือสร้างวงกลมนะครับ Ellipse Tool เนี่ยนะครับ สร้างวงกลมขึ้นมา ผมจะใช้สร้างวงกลมสักประมาณขนาด 400 คูณ 250 พิกเซลนะครับ เราค่อยๆทำกันไปพร้อมกันนะครับผม แล้วก็สร้างสโตรกนะครับผมเส้นของรอบนอกนี้สักประมาณ90พิกเซลนะครับ90ปอยต์นะครับขนาดความหนาประมาณ90ปอยต์นะครับนี่ครับผมก็จะได้ประมาณนี้ส่วนสีสันเนี่ยก็แล้วแต่เรานะครับว่าเราอยากได้สีไหนนะครับผมคราวนี้เราก็ไปที่สโตรกนะครับเปลี่ยนตรงแคปตรงนี้เป็นราวแคปนะครับเพื่อจะทำให้มันขอบเป็นมนๆนะครับผมแล้วไปที่ dash line ตรงนี้นะครับคลิกได้เลยครับผม ดัชไลน์ตรงนี้ช่องหน้าสุดเนี่ยใส่เป็นศูนย์มันนะครับ0 point นะครับผมส่วนข้างหลังเนี่ยก็สักประมาณ80 point นะครับผมลองถ้าเกิด80 point นี้ไม่ชอบก็อาจจะเปลี่ยนเป็น90 point ดูนะครับมันก็จะดูใหญ่ขึ้นนะครับผมมันไม่ใช่ใหญ่ขึ้นนะครับขนาดความห่างของวงกลมเนี่ยก็จะห่างมากขึ้นส่วนขนาดของวงกลมเนี่ยเราจะเลื่อนตรงที่ขนาดความหนาของเส้นสโตรกนะครับคนไม่ชอบ90ก็ไปที่80ดูนะครับลองที่80ดูนะครับนี่ครับผมขนาดมันก็จะลดลงนะครับแต่ที่ผมที่เอาที่90เนี่ยเพราะดูแล้วมันดูสวยงามดีนะครับผมนี่แหละครับผมแล้วก็การจะมีความคิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีฟองน้ำที่ลอยๆขึ้นไปเพื่อประกอบเป็นฟองน้ำขนาดนี้แล้วครับนี่ครับสร้างวงกลมขึ้นมาอีกวงกลมหนึ่งสัก3 วงเนี่ยแหละครับอืมนี่แหละครับผมเท่านี้เราก็จะได้เป็นฟองความคิดมาแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับผมเทคนิคนี้ง่ายเลยใช่ไหมครับหากถูกใจเทคนิคนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยเราจะมาทำอะไรกันฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ